สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับขวดบรรจุน้ำ 1.5 ลิตรนะครับเป็นขวดขนาดใหญ่ครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันดีกว่าทิ้งไปนะครับก็ทิ้งกันเกลื่อนเลยครับตัวนี้เป็นขยะพลาสติกก็คือย่อยสลายยากมากนะครับผมก็คือกลับมานำมาใช้กันเป็นงานประดิษฐ์สู่กระบวนการรีไซเคิลนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม